ดูทะเบียนไว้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 แค่ขวาครับไม่ยอมไม่แซงครับไม่ลงเขาไปรับภรรยาตอนเช้าเนี่ยก็จะไปรับภรรยาเขาซึ่งอยู่ในเขตเขาใหญ่อ่ะเขาไปอบรมสัมมนามารับเสร็จแล้วพอมาถึงที่จุดเกิดเหตุกันเนี่ยนะประมาณเนี่ยนั่งอยู่กับผมพอดีไอ้รถมูลนิธิเนี่ยเขาเปิดสัญญาณไฟมาไกลไหมหรือเพิ่งมาเปิดยังไงเอาเพิ่งเปิดตอนท้ายเหรอเพิ่งเปิดตอนท้ายต้องอารามตกใจครับไม่รู้จะหลบซ้ายหลบขวาดีก็เลยไม่ได้หลบทีนี้เขาก็ลงไปบอกว่าไอ้พอถึงไฟแดงก็ลงไปบอกว่าไอ้น้องพี่มันติดไฟแดงอยู่ไม่รู้จะหลบยังไงทีนี้ก็รายงานทางผู้การแล้วผู้การก็บอกให้มันเสียค่าปรับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยกันแค่ขวาครับไม่ยอมไม่แซงครับไม่ลงเลนเจอร์สีขาวมีปัญหาดูทะเบียนไว้ดูทะเบียนไว้